วัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศประจำวันที่ 14 สิงหาคม 68 วันนี้มีฝนตกหนักทุกภาคทั่วไทยร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมจันทบุรีตราดระนองและพังงาระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกหนักสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก